อทราบท่านที่มาลงมาท่านที่ของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาที่2 เมษายนจากสะพานหินตรงเข้าไปรอรับผู้โดยสารสารพิเศษขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่2 เมษายนจากสะพานหินตรงเข้าสู่สถานีกรุงเทพโดยสารสารพิเศษของค่ะ Thank you.